จำกันได้ไหมครับตั้งแต่ปีที่แล้วชัวร์ก่อนแชร์เคยเตือนเรื่องการเชื่อว่าดื่มน้ำมะนาวผสมโซดาเพื่อรักษามะเร็งนั้นไม่เป็นความจริงสรุปแล้วเรื่องมะนาวโซดารักษามะเร็งเป็นอย่างไรครับมั่วอย่าแชร์ยังไม่รับรองผลทางการแพทย์ขออย่าเพิ่งแชร์ครับถ้าไม่มีข้อมูลชัดเจนไม่ควรแชร์ครับแต่ยังมีหลายคนเชื่อเรื่องนี้จนกระทั่งล่าสุดมีคนโพสต์บอกว่าระวังคุณย่าเชื่อเรื่องโซดามะนาวเพื่อยับยั้งมะเร็งแต่ดื่มมากเกินไปจนกระเพาะเป็นแผลอาเจียนเป็นเลือดชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบเรื่องนี้กับอาจารย์แพทย์ด้านระบบทางเดินอาหารของโรงพยาบาลศิริราชครับการดื่มน้ำมะนาวโซดาทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารจริงไหมครับดูเกินจริงไปสักหน่อยโดยปกติเวลาที่เราดื่มน้ำผลไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีกรดในผลไม้อยู่แต่ว่าโดยปกติในกระเพาะของเราเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดอยู่แล้วครับซึ่งความเป็นกรดในกระเพาะของเราเนี่ยมันเยอะมากกว่าอาหารหรือว่าน้ำผลไม้ที่เราดื่มเนี่ยค่อนข้างมากด้านนักโภชนาการก็ระบุว่าทั้งมะนาวและโซดาเป็นกรดทั้งคู่แต่การดื่มตามปกติไม่ได้เป็นอันตรายปกติทั่วไปทานเป็นเครื่องดื่มก็ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นในกระเพาะอาหารของเราก็มีสภาพเป็นกรดอยู่แล้วก็คือ pH ประมาณ1-2 ดังนั้นเนี่ยเมื่อกินน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำมะนาวหรือน้ำมะขามซึ่งมีลักษณะเป็นกรดอยู่ไม่ได้ถึงขนาดทำให้เกิดอาเจียนเป็นเลือดถ้าโซดามะนาวไม่อาจทำให้เป็นแผลแล้วที่ผู้ป่วยอาเจียนเป็นเลือดนั้นเพราะอะไรเจ้าของเรื่องไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดไว้นะครับแต่ว่าอาจารย์แพทย์วิเคราะห์ไว้ดังนี้คนไข้ก็อาจจะมีแผลเดิมอยู่แล้วมันมีอาการอาเจียนขึ้นมาพอดีอาหารจึงไม่ใช่ปัจจัยหลักของการเกิดแผลในกระเพาะอาหารครับอย่างมากก็อาจจะเป็นปัจจัยเสริมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุที่เราพบบ่อยที่สุด2อันดับแรกก็คือ1คือการกินยาแก้ปวดโดยเฉพาะพวกยาแก้ปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกปวดข้อต่างๆการที่2ก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียทั้งตัวซึ่งทั้ง2สาเหตุนี้มันทำให้เกิดแผลในกระเพาะได้เนื่องจากมันไปทำลายระบบการป้องกันการเกิดแผลถ้าไปเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยกรดในกระเพาะที่มีอยู่แล้วมันก็พร้อมที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ทำให้เกิดแผลได้ต้องย้ำว่าโซดามะนาวไม่สามารถรักษามะเร็งได้นะครับแต่ถ้าใครชอบดื่มก็ไม่ต้องกังวลสามารถรับประทานได้เป็นเครื่องดื่มก็แนะนำว่าให้คั้นสดพยายามไม่กินตอนที่ท้องว่างๆในปริมาณที่มากจนเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารถ้าเกิดว่าเดิมไม่ได้มีอาการปวดท้องหรือไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารเนี่ยจะทานกลุ่มนี้ก็สามารถทานได้ถ้าทานเยอะๆอะไรที่มันเยอะเกินไปก็ไม่ดีสิ่งที่เราแนะนำให้คนไข้ที่มีแผลในกระเพาะอาหารหลีกเลี่ยงนี่ก็คือของหมักดองน้ำอัดลมการสูบบุหรี่ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอยู่หรือมีแผลอยู่ก็ไม่แนะนำให้ดื่มมะนาวโซดาอาจจะเป็นมากขึ้นหรือแผลใหญ่ขึ้นได้แต่ถ้าคนทั่วไปคงไม่ถึงขนาดทำให้เกิดแผลจนกระทั่งอาเจียนเป็นเลือดได้การกินเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องกินพร้อมกับโซดาก็ได้ให้กินในลักษณะเครื่องดื่มไม่ใช่การรักษาโรคหรือหวังผลให้เป็นยาการกินในปริมาณที่มากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้สำหรับคนเป็นมะเร็งแล้วความเสี่ยงที่น่าเป็นห่วงของการเชื่อในโซดามะนาวนั่นคือการเสียโอกาสในการรักษาแต่เนิ่นๆซึ่งน่าเสียดายอย่างยิ่งครับ